ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชม Reaction KinPod The Series นะครับเราดีใจอย่างมากที่ทุกคนชื่นชอบ Reaction แล้วก็ Recap ของช่องเรานะครับแต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าคลิป React ทั้งหมดไม่ได้รายได้จากยอดวิวเลยนะครับเพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับและผู้ชมนะครับกว่า 90% นะครับที่รับชมอยู่นั้นไม่ได้กด Subscribe ให้ช่องเรานะครับเราทราบว่าการกดปุ่ม Subscribe ของทุกๆท่านนะครับมันสำคัญอย่างมากและเก็บเอาไว้สำหรับช่องที่ชอบจริงๆเท่านั้นแต่ก็อาจจะมีหลายท่านนะครับที่อาจจะหลงลืมในจุดนี้ไปดังนั้นสำหรับพวกเราไม่ต้องการอะไรมากเลยครับนอกจากกด Subscribe ให้ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำงานและเป็นพลังงานให้เราทำ Reaction ต่อไปและสนับสนุนช่องเราให้เติบโตได้อย่างมั่นคงนะครับเพราะช่องเราทำ Reaction ซีรีส์ Y และ BL หลากหลายมากและบางเรื่องก็มีการใส่ซับ English นะครับเพื่อให้แฟนๆทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้นเพราะระหว่างให้ซีรีส์ Y ของเราเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนทั้งโลกนะครับให้มีความสุขไปพร้อมๆกันและคิดว่าในอนาคตเราจะได้กลับมาเจอกันในคอนเทนต์อื่นๆอีกแน่นอนนะครับทางช่องของเราเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับกด Subscribe ให้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับแล้วไปชม Reaction กันได้เลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับผมวันนี้เรามาต่อกันกับการ Reaction นะฮะ KinPod The Series EP ที่5 EP แล้วก็คือแบบโอ้โหตอนจบนี้แบบเขาก็มีอะไรกันซัมติงไปแล้วนิดนึงนะฮะต้องรอดูกันต่อว่า EP เนี่ยหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะสติมาแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปเขาจะคินจะพูดยังไงกับพอจะพูดยังไงกับคินอยากรู้เหมือนกันว่าโทนมันจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปไหมโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณทาง Beyond Cloud นะครับผมแล้วก็ iQIYI นะครับที่อนุญาตทำ Reaction ได้นะครับโอเคครับไปดูกันเลยกับ EP ที่5ครับ KinPod The Series มายามเช้าตาลอยเลยอ่ะซึมเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเขาไม่มีสติอ่ะมึงโดนมอมยาแต่พวกมันยังไม่ทันทำอะไรกูมาช่วยมึงได้ทันมันเป็นใครกูให้พี่กับไปอามตามสืบอยู่กูไม่เคยมีศัตรูที่ไหนวันแรกที่มึงก้าวเข้ามาในบ้านตระกูลหลักวันนั้นคือวันที่มึงมีศัตรูแล้วทำไมมันต้องเจาะจงกูวะกูไม่รู้มึงโอเคไหมจะตอบไปยังไงล่ะพอสมึงออกไปก่อนเถอะกูให้มึงลาพัก1 วันไปอาบน้ำไปสงสารกันนะป้าอะไรห้องลับเหรอ
คุณคินปิดเครื่องครับถ้างั้นเดี๋ยวเจะคินมาเนี่ย เรียกมาพบฉันด้วยแล้วกัน ครับ ตายอ่ะถ้าทางวันนี้ฝนจะตกนะ พอดีแวะมาแถวนี้ครับป้ามาทำธุระก็เลยซื้อปลาท่องโกะร้านโปรดป้ามาให้ผมจะถามป้าว่าทำไมช่วงนี้ให้บิ๊กมาดูแลผมอะ ก็ตอนนั้นในบิ๊กมันเจ็บป้าก็เลยหาคนใหม่ให้เจ้าคิน มาจากไหนอะป้าทหารหรือตำรวจเก่า เด็กเสิร์ฟร้านเหล้าเนี่ยฝีมือดี เหรอแปลกๆนะป้าปกติเวลาป้ารับใครมา ไม่ป้าฉุบเลี้ยงมาเองก็ต้องมีคนรับรองชัดเจน ทำไมแกสนใจเหรอ สนใจมากกว่าว่าป้าคิดอะไรอยู่ มันสองคนนี้เขาไม่ไว้ใจกัน ไปแล้วการที่ลูกชายออกจากบ้านไปมันต้องมีเหตุผลบางอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ดูแย่ ไม่ได้อยู่แย่แต่ แต่ก็ ไม่รู้เหตุผลว่า มันมีสติ อาจจะแบบไม่โอเคมีเรื่องที่รู้เกี่ยวกับพ่อสักอย่างหนึ่งมาก่อนเลยต้องออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยเช็คของเลยว่าของหายไหม ต้องเป็นความลับเกี่ยวกับ อันเนี้ยแหละเกี่ยวกับพอสพอคิมมาหาเรื่องพอสอยู่ หรอ ถ้าไม่ไหวพรุ่งนี้มึงลาได้นะเว้ย ให้ลาเยอะเลยอ่ะ กูไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น คุณท่านให้มาตามคุณคินไปพบครับ เราไม่ได้ดวลกันมานานแล้วนะ เบื่อจะเล่นกับพี่ชาญแล้วเหรอครับ เราไม่ใช้คำว่าเล่นกับการทำศึก โอเค วันนี้ผมโดดงาน เมื่อวานในพอสมันโดนมอมยา ในฐานะที่ผมเป็นเจ้านาย ผมก็ควรต้องดูแลมันไม่ใช่เหรอครับ ในฐานะที่แกเป็นเจ้านาย แกไม่ได้มีลูกน้องแค่คนเดียว ถ้าลูกน้องแกรู้ว่าแกทิ้งงาน แล้วก็ยังไปนอนค้างกับคนที่ทำงานพลาด พวกเขาจะรู้สึกยังไง ใช่รู้สึกยังไง แต่ป้าจะให้ผมลงโทษมันเหรอครับ ที่พอสมันโดนแบบเนี้ยก็เพราะมันทำงานให้ตระกูลเรานะครับ เธอพูดกับคนชอบเขาแล้วอ่ะ ลูกคาด เช็คเมท เวลาเดินหมากนะต้องมองกว้างๆอย่าให้หมากเพียงตัวเดียวทำให้เราสับสน จนเสียทั้งกระดาษ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นเรื่องเนี้ย หลักแรกนี่แหละ ครับ ผมจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก เอาพี่น้องได้เจอ ยั กัน ง แล้ ไม่ ว ตายอีกเหรอ พอดีแวะมาแถวเนี้ยก็เลยมาเยี่ยมป้าหน่อย กูไม่ได้คุยกับมึง กูคุยกับปา กูไปละ ไอ้เดี๋ยวดิล้อเล่น แล้วนี่มึงมาเยี่ยม แล้วมึงมาสืบอ่ะ แล้ว ก็ แล้ว ได้เรื่องอะไรปะล่ะ แย่แต่ว่าพี่ ไม่ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่รู้เรื่องนะ รู้ว่าเข้ามามีเหตุผลก็คือจะมาสืบบางอย่าง อยากรู้อะไรบาง คน อย่าง ขี้เสือกเนี่ย อยู่ที่ไหนมันก็ขี้เสือกจริงๆ ขี้เสือก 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 ขี้เสือกบอย ขอบใจ อันนี้เบอร์น้องปอร์เช่ป่ะครับ ยังหาคนติวกีตาร์อยู่ปะ ก็เดินหน้าสืบต่อไป เรียกกูมาไหมวะ ถอดเสื้อออกถ่ายตัวไปกลับ100 รอบ แล้วทำไมกูต้องทำ Are you fucking dumb bro
ก็มึงเมาในเวลางานทำให้คุณคินต้องวุ่นวาย โดนแค่เนี้ยยังน้อยไป กูไม่ได้เมา กูโดนวางยา แล้วพวกมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู กูสั่งเอง เวลาปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนต้องระวังตัวตลอดเวลา ถ้ากูผิดกูยอมรับ ก็ใช่ดิวะ แล้วคนที่ทำผิด ก็ต้องโดนลงโทษ มา เฮ้ย อย่าบอกคนอื่นนะฮะ แต่ละคนนี่คือตัวชอบเลยสะใจเลย แล้วคืน มาดิ ตอนแรกคิดว่าโดน ทำไม ซ้อม หยุดทำไม ช่วยเปล่าให้กูช่วยเปล่าฮะ สงสารน่ะแต่ก็ทำผิดจริงแหละ เพราะว่าไปรับน้ำอะไรสุ่มสี่สุ่ม อะไรก็ไม่รู้มากิน แต่นี่ผมพอจะรู้สึกไหมว่าฉันชดใช้ไปแล้วอะกับเรื่องเมื่อคืน ทำไมฉันต้องโดนดับเบิลพอยต์ เออ โชค2 ชั้น อันนี้ไม่ใช่ลงโทษแล้วล่ะ ถ้าคิดเกินมาภาพเหมือนมา พอดพอดมึงโอเคปะเนี่ย เหมือนภาพยังติดตาติดใจ สภาพมึงแม่งโคตรแย่เลย เอาหน้า คุณคินเขาคงกลัวคนอื่นรู้สึกไม่ดีอ่ะ แค่นี้คนมันก็เอาไปพูดถึงไหนตอนไหนแล้ว แต่คุณคิดเริ่มไงลูกเขารู้สึกของข้างพอร์ต ไม่ต้องคิดมาก แต่พีก็ฉลาด รู้สึกยังไง นะพีเข้าใจ ก็ถ้า ครั้งแรกมันก็แย่แบบนี้แหละ ครั้งแร ค ก รั้งแรกว่ะ มึงก็เคยโดนเหรอวะ หืม คุณหนูก็เคยทำกับกู เรื่องเดียวกันปะเนี่ย รอเล่นหรือเปล่า ฉันว่าคนละเรื่องปะเนี่ย ครั้งก่อน คุณหนูแทนคุณ ให้กูนั่งเก้าอี้ลมเป็นวัน นางคิดถึงว่าไถ่ ๆ ตัว ไม่เลยครั้งแรกที่มึงบอก คือโดนส้ม เออแล้วที่มึงน้อยนี่ ก็เพราะว่าโดนคุณคินจับซ่อมไม่ใช่เหรอ หรือว่ามีเรื่องอื่น ไม่มีเว้ย คุณหนูแทนคุณให้มาชวนมึงไปปาร์ตี้ที่ร้านเจหยกอะเขาบอกไปกับใครก็ไม่ม่วนเท่าไปกับมึง ไปไหม จะได้เลิกน้อย คุณโหนแทนคุณชวนกูไปเที่ยวที่ร้านเจหยก แค่นี้ใช่ไหม ฮะ ทีหลังเรื่องแค่นี้ไม่ต้องมาขอ อยากทำอะไรก็ทำ นี่คนใหม่ด้วยน้องโจ เต๋เรื่องชื่ออะไรไม่รู้นะ ความรู้สึกมันเหมือนเป็นของเล่นชั่วข้ามคืนอ่ะคนนั้นนะ BN สักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็แบบมันจะกินละร้อนคอ ยี่พิษลงมา มีคนอยากรู้จัก ตายแล้ว ลืมไม่ลงนะแปลว่ามันต้องดีสิ อย่าบอกคนนี้ก็ลืมไม่ลงอีกคนนะ กูคนนี้จะเห็นหน้าเป็นพอสเลย
นะฉันชอบฉากแบบนี้จังเลยอ่ะ ตายแล้วโอ้คนนี้ต้องหยุดว่ะ นี่ก็ไปต่อไม่ได้จ้ะ เอ้ย คุณเขามานั่นเนี่ย จะกลับกันแล้วเหรอ ผมมีอะไรมาอวดพอซะหน่อย คือเขาเป็นคนดีนะ เป็นคนไนท์คนหนึ่งนะ ชอบไหมมึงซื้อมา ถ้าลืมฉากที่เหมือนกับมองกระจกอีพีก่อนไปก็โอเคนะ การจะบัตรมาให้เหรอ โอ้อันนั้นก็ดู ตัว เดื นี้ อดไป แบบ นิดนึง บิดดีๆนี่เอาเรื่องเลยนะ อยากลองไหม จะชวนไปขี่ ได้ครับ บ่าวแสดงมันเป็นไผ ไอ้พอสไปไหน อุ้ย อ๋อ ถาม พอดี ก่อน เขา เลย เจอคุณเวกัสที่ร้านครับ อุ้ย เขาเลยชวนมันอยู่ต่อ ใครอนุญาตให้มึงไป ให้ผมตามมันกลับมาไหมครับ ไม่ต้อง ปล่อยเขาไปได้อย่างเงี้ย แล้วก็มาเป็นห่วงเขาทำไมไม่ยอมกลับ มัวมาขี่อยู่นี่ตาละ คือเวกัสนี่ก็คืออยากได้ต้องได้อย่างงี้ใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม แต่ก็ไม่คิดว่าจะสอนไปด้วยกันแล้วก็เกาะเอวอย่างนี้อ่ะแล้วก็ปล่อยให้ผมปลิวอย่างนี้อะได้เหรอ เซ็กซี่มาก นี่แบบฟิลแบบเพื่อนคนรักมึงหว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย Bangkok Love Story บางโหมดก็แบบดูแข็งแรงดุดันน่ากลัวสไตล์นี้ก็แบบ โอ้ยผมปลิว โอเคแล้วใช่ป่ะ โอเคเรื่องอะไร เมื่อกี้ที่ร้านอ่ะพอดูเครียดๆพอเห็นยิ้มแบบเนี้ยผมก็สบายใจ ดูเป็นห่วงบรรยาย มึงเป็นคนจับเขาไป ทำไมทำแบบได้อย่างนี้อ่ะ วันหลังอะถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ นึกถึงผมได้นะ โอ้ โอ้เยอะ เยอะมาก เธอถ้านางรู้ว่าคนนี้เป็นคนจับไปนะจะรู้สึกยังไงก่อน กอดแล้วดู ตายแล้วคุณคินจะเห็นไหมนางจอดรถที่บ้านเนี่ย แต่เขาเข้าใจนะเวลาเราเหงาเรามีปัญหา เข้าใจ โดนคนนึงทำร้ายมา เราก็รู้สึกอ่อนอ่ะมันมีความเป็นโรแมนซ์มากอ่ะ มากชอบสาวตอนนี้มากเลย จิน ทำไมกลับดึก ห่วงเขาเหรอ ก็กูขออนุญาตแล้วอะ มึงบอกแค่จะไปกับไอ้คุณ ก็มึงบอกเองเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องมาขอเลย กูบอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง มึงก็รู้พวกมันไว้ใจไม่ได้ แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูนะเว้ย อุ้ย มึงหาว่ากูทำร้ายมึงเหรอ หรือไม่ใช่วะ มึงอย่าลืม ชีวิตมึง เป็นของกู เป็นของกู กูจะทำอะไรก็ได้ โอ้ป่าไม่ต้องกับใจอ่ะ งั้นก็เอาเลยดิ เอาดิ จูงมือเข้าห้องไปเลย ทำเลยดิมึงรอเฮียอะไรอะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ ไอ้เคนจะมาเป็นหัวหน้าบริการดของกู
ตอนแรกคิดว่าจะจูบแต่เมื่อกี้เข้าไปใกล้มากเลยอ่ะ ไม่หรอกฉันว่าเขาคงรู้แหละว่าเขากลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบในอดีตเขาจะทำตัวห่างแต่ใจก็ห่วงอยู่ เหมือนพามาห้องเชือดเลยอ่ะ ห้องอัดจ้ะห้องอัด อ๋อมันทางมันมืดๆอ่ะห้องซ้อมดนตรีก็ดูจริงจังมากห้องใหญ่มาก อันนี้ไม่ใช่ห้องซ้อมที่เหมือนเวทีแล้วอะ เออ เหมือนห้องอัดเสียงกับห้องอัดเสียงแกลนอะห้องอัดเสียงใหญ่อะ เป็นไง ห้องอัดเสียงใหญ่ห้องอัดเสียงใหญ่ห้องวง พอได้ปะ ได้ครับได้อยู่แล้ว ห้องอัดเสียงออร์เคสตรา แต่ว่า เอาจริงๆ แค่ติวกีตาร์ได้ถุนคณะก็ได้นะครับพี่วิก ได้สุนทนาก็ได้ คิม พี่เป็นใคร พี่ชื่อคิม Vic is Kim วิกคิม อ๋อ วิกมันเป็นอีกด้านหนึ่งของพี่อะเผื่อๆจะเป็นด้านที่พี่ชอบมากกว่าด้วย จะด้านไหนเนี่ย ผมก็ชอบหมดแหละครับ ใส่ซื่อบริสุทธิ์ ผมหมายถึงเพลงของพี่อะครับ แล้วสอบโควต้าเขาให้ทำอะไรบ้าง เขาให้เล่นเพลงทั่วไป1 เพลงแล้วก็ลองแต่งเพลงสดๆอีก1 เพลงครับ มาเป็นโจทย์เกี่ยวกับพี่ชายแล้วกัน ถ้าปอร์เช่จะแต่งถึงพี่ชายนะก็ลองคิดถึง นี่ ข้อมูล เอาคนแต่งเพลงจริงมาพูดให้ฟัง ต้องรีสออกมาก่อนอย่างเช่นว่าพี่ชายชื่ออะไร ชื่อพอชครับ พอชเนี่ยเขาเป็นคนยังไง นี่อ่ะกำลังหลอกถามเขาเนี่ย เฮียแกเป็นคนเท่ครับ คือเฮียแกอะรักผมมากโคตรเฮียแกนะ เก่งทุกเรื่องอะคือผมไม่อยากเป็นอย่างเฮีย ตาไม่ลอก อยา แร ก ก เข้มแข็ง ดูผ่อนคลาย ไม่พยายามลงรายละเอียดมากเกินไป น่าจะไม่โกหก แต่ฟังดูก็ไม่ได้มีอะไรใหม่จากที่บิ๊กหามานี่หว่า เดี๋ยวปอเช่ลองแต่งดู เดี๋ยวพี่กลับมาแป๊บนึง ขอยืมมือถือหน่อยดิ พอดีของเราแบตหมดอะ อ๋อ ได้ครับ จะแอบดูในมือถือแน่เลยอ่ะไลน์อ่ะ นี่ครับ ขอบคุณ ที่ทัก ต้อง แชท แต่ง หา ด้วยนะ พี่แน่เลยอะ ครับ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว สบายดีไหม เป็นไงบ้าง รู้ว่าส่งไปเฮียก็ไม่อ่านหรอก วันนี้เหนื่อยจังเฮ้ยคิดถึงเฮียว่ะ เฮ้ย พี่วิกจะติวให้ผมด้วย ตายตาหลับแล้ว พี่ว่าสุดท้ายนะแทนที่จะได้ดูข้อมูลจาก ชอบ ปอร์ เอ เช่ ง ดันมาสนิทแล้วก็รู้จักปอร์เช่มากขึ้นก็ชอบปอร์เช่เลยอ่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน พอดีพี่มีธุระต้องไปต่อ เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้สอนอะไรเลยอะไรวะ แต่งเพลงได้หน่อยหนึ่งแล้วอ่ะ พี่ช่วยฟังหน่อยนะ ไม่เป็นไรพอดีพี่ต้องไปจริงๆอ่ะ เอ้ยนะ เนี่ยคนเรานะ คนเราเนี่ยหวังผลประโยชน์จากคนอื่นเนี่ย ไม่ได้จริงใจเลยตัวเองเนี่ย เดี๋ยวจะเจ้าเล่ห์อีพวกเจ้าเล่ห์จะเจอพวกเนี้ย โชว์ใส่ซื่อเนี่ย ใส่นี่แหละเสร็จ เพราะมีเธอ โอ้เป็นเพลงที่เจฟเซอร์แต่งประกอบเลย แม้เมื่อไรแค่กอดฉันให้นานๆแม้ต้องทรมานก็ไม่เป็นไร พอได้ไหมครับ น่าสนใจเล่นอีกรอบได้ปะ ไม่ไปแล้วเว้ย ไม่รีบแหละ ไม่มีธุระละสองคนนี้ดูโรแมนติกจังเล ไป ย เขียน อะ ต่อให้จบด้วย โอเคครับ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ เป็นไงบ้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ได้ยินมาว่าเจ้าคินเนี่ยเปลี่ยนให้คนอื่นดูแลแทน ผมคงทำงานได้ไม่ดีตามที่เขาต้องการนะครับ อะไรมันจะหนักใจกันขนาดนั้น ดูแลเจ้าคินเนี่ยนะ ข
ใครๆก็เคยทำผิดพลาดทั้งนั้นแหละ แต่ที่นี่เนี่ยนะ แค่ยอมรับ แล้วก็แก้ไขซะ ถ้างั้นผมขอเปลี่ยนไปดูแลคนอื่นแทนได้ไหมครับ มันเหมือนมีเรื่อง ชอบความเป็นคาแรคเตอร์พี่กบนะเป็นคนแบบเหมือนรู้เข้าใจพยายามจะแบบอินไดเรกบอกให้คนอื่นทำยังไง แก้ปัญหายังไง จะดุก็ดุได้ น่า น่ากลัวก็น่ากลัวได้ เอางี้ ให้กลับมาเยี่ยมบ้านนั่นเลย ฉันให้เวลาแกไปทบทวนตัวเอง1 อาทิตย์ กลับไปเป็นตัวเอง ไปอยู่กับน้อง ไม่ต้องคิดเรื่องงาน หนุ่มมาเฟียคนนั้นนะเขาจะมาตาม แล้วค่อยกลับมาให้คำตอบ ว่ายังอยากจะเป็นบอดี้การ์ดให้เจ้าคินหรือเปล่า มาก็ได้นะ แต่พ่อเขาอยากจะเจาะจงให้เป็นคินบอดี้การ์ดมากเลยนะ คือไม่อยากให้เป็นของบอดี้การ์ดของคนอื่นอะไรเงี้ย ต้องเป็นของคินอะไรเงี้ยส่วนมันไม่ใส่กอนอยนะเลยเกงในมันหายากมาบ้านนะ อาจจะใส่เป็นแบบจีสติงหรือเปล่าบลียะ คุณคินมีธุระอะไรเหรอครับ ไอ้พอชไปไหน ไปแล้วครับ ไปไหน ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ไอ้ตัวไหนมันสั่ง พ่อพี่พ่อคุณ คุณกรณ์ครับ เห็นว่าให้ลาไปสักอาทิตย์หนึ่งครับ แต่ช่วงนี้มันได้เล่าอะไรให้มึงฟังบ้างไหม ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ มีแค่มันดูซึมๆครับ นี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำงานพลาด ผมคิดว่ามันอกหักซะอีก ตายละนี่คือคีย์เวิร์ด พีทเธอเก่งมาก คุณคินครับ อย่าหาว่าผมพูดงานงี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้พอดกับคุณคินมีเรื่องอะไรกัน แต่จริงๆแล้วที่เห็นไอ้พอดเป็นคนหัวร้อนแบบเนี้ย ข้างในมันอ่อนไหวมากเลยนะครับ very sensitive ถ้าคุณคินอยากคุยกับมันดีๆ คุณคินต้องใจเย็นๆนะครับ ไอ้พีท ครับ ขอบใจ มาพีท MVP ลูก มีการแบบสอนเจ้านายนะจ๊ะ มา ฉันว่าเดี๋ยวมาบ้าน ตามมาหา ได้ โอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากไงมึงสบายดีนะ ไป น้องอ่ะ น้องไปไหนอ่ะ มึงไปค่าย ตอนแรกแม่ไม่ยอมไป แล้วกูเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่ามันจะยอมไป มันคงคิดถึงกูอ่ะ มันก็คิดถึงมึงแหละ กูยังคิดถึงเลย เป็นอะไรไว้พอดเป็นอะไร เห็นมึงทำหน้าเหมือนอมส้นตีนเลยไว้ไงมีอะไรมึงก็พูดมา เว้ย ใครวะ กดกิ่งถึงบ้านเลยจ้า เวกัสสรุป ใช่แล้ว เรียกมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม บูติคอคินจ้าคินตามมาบ้านจ้า เพื่อนไม่เกรงกันเหรอ ชนแก้วดีกว่านะ ชน เติมเบียร์ให้กูแก้วหนึ่งดิ พูดดีๆกับเขาสิ เฮ้ยมือตีนไม่มีแล้วไง ทำตัวไม่ อันนี้ ถู นี่ ก เป็นเจ้านายใหม่พอดที่ทำงานใหม่มันใช่ไหม แต่งตัวดูดีนะครับเนี่ยเรียกว่ามาเฟีย โอ้โห หรือว่า เพื่อนใหม่ที่ทำงาน ไอ้คุณหนูอะไรไม่ใช่เหรอที่แต่งตัวประหลาดอะวันนั้น ตอน มา นั้น ไว ไปปาร์ตี้ด้วยกันไง โทษที เพื่อนที่ทำงาน ได้ข่าวว่าเจ้านายแม่ง อย่างเหี้ยเลย ก็ไม่ขนาดนั้น มึงบอกเอง แม่งชอบกดขี่ลูกน้อง จริง ไม่พอใจใครนะเอาปืนมาขู่เว้ย ใช่ไหมกูไม่นึกว่าจะโหดเหี้ยมขนาดนั้นอ่ะ น่ากลัวเชื่อคนรู้
เพื่อนค่ะเพื่อนชัด เนี่ยเขาไม่ยอมบอกความจริงกับเขาไง เบียร์หมดว่ะให้เพื่อนไปเอาเบียร์ได้วะ อย่าไปยุ่งกับแม่งเลย เกรงใจ ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ ดีเลยแล้วเบียร์อยู่ในตู้เย็นนะ แล้วก็ฝากหยิบน้ำแข็งด้วย มีเบย์อย่างนี้ก็ดีกันนะแต่แม่งดูโง่ๆหน่อยวะ ตื่นไอ้จอม เอ้ย เฮ้ย ต้องไปแล้วเว้ย ต้องไปแล้ว บายเจอกันนะ เฮ้ย ถ้ามึงอยากเปลี่ยนงานนะบอกกูนะ กูคอนเนคชั่นเยอะ เอาจริง อย่าไปอยู่เลยกับเจ้านายเหี้ยๆมึงอยากเปลี่ยนงานบอกกู ๆอ่ะอยู่กับ2 คนในบ้านหลังนี้น้องชายก็ไม่อยู่ นี่แหละพี่ว่าตอนนี้จะเป็นตอน มึงมาทำไม เคลียร์กันจริง มึงยังขามึงเหรอ กูพามึงกลับบ้านไง ถ้าคุณคินอยากคุยกับมันดีๆ คุณคินต้องใจเย็นๆนะครับ ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ กูก็คงพูดแบบนั้นแหละวะ แต่ว่า ๆอะไรวะ กูก็เข้าใจไว้ว่ามึงลาพักอยู่ เข้าใจแล้วกลับไปดิ แต่มึงต้องกลับกับ กับกูแล้วมึงจะกลับเมื่อไหร่อ่ะแล้วมึงเสือกอะไรด้วยวะ กูก็ต้องรู้ กูเป็นเจ้านายมึง หมายเล่นน่ารักดีนะ ใครบอกมึง ต่อให้กูกลับไปกูไม่เป็นบริการดให้มึงหรอก มึงว่าไง ทำไมวะ มึงเป็นเฮียอะไร มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ กูอาจจะดูเฮี้ย เหมือนข่มเหงลูกน้อง แต่กูแคร์ลูกน้องทุกคนนะเว้ย แต่มึงไม่เคยแคร์กู มึงไม่เคยแคร์กู นี่ไงงอน งอนแล้วเนี่ย ถ้ากูไม่แคร์มึง กูจะมานั่งตรงนี้เหรอวะ นี่มางอแล้วนะ เอาตัวมานั้นเนี่ยเคยทำอย่างนี้ยใครบ้างล่ะ มางอขนาดนี้แล้วนะ กูขอโทษ แค่เนี้ ที่ ย กู แห ลงโทษ ละ มึงอะ ไม่ใช่เรื่องนี้ ขอโทษ ถุย คนอย่างมึงเนี่ยนะ ดีวะ กูทำขนาดนี้แล้วอะแล้วกูก็พยายามที่สุดแล้วอะกูขอโทษ มึงมาคนเดียวปะ กูมาคนเดียว งั้นแปลว่าเรามีแขก จบอย่างนี้เลยเหรอหักมุมอย่างนี้เลยเหรอ มีคนมาปั่นร่วมปาร์ตี้ด้วย ท่านครับ สัญญาณ GPS คุณคินกำลังออกนอกกรุงเทพครับ ลองโทรไปเช็คหรือยัง ติดต่อไม่ได้เลยครับ เอาคนที่มีฝีมือตามไปให้เร็วที่สุด ครับ ความรักมันไม่เสียเลย คอนเฟิร์มเป้าหมายบิ๊กแอนชิงตัวกลับมาให้ได้ โอ้เขามีทีมแบบมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ แล้วก็เป็นบิ๊กไบค์ด้วยนะจ๊ะ โอ้ตาลาบ้านนี้นี่ขนาดซีรีส์ต้องมีการยิงมีการอะไรขนาดนี้เลยอ่ะ อุ้ยบิ๊กเพิ่งแขนหักมาลูก ก็มีขาหักจ้ะอักเสบอีก1 เข็ม ฝีมือดีแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ต้องลูกน้องพ่อ บอกแล้วเฮียเขาเก่ง ยิงทีเดียวเข้าเลยอ่ะ โอ้โห หนีไปได้แล้วอะไม่มีใคร ตายหมดแล้วไหม นี่ยังตายแล้วนางก็หนีออกไป2 คนไง เข้าป่า ผมตามรอย GPS ของมือถือของคิน ไปจนถึงตรงทางรถผ่าน แต่ไม่เจอร่องรอย2นั้นเลยครับ จากนี้เราจะค้นหากันตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าจะเจอ
ไม่ว่าสองคนนั้นจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม EP ที่ 5 ครับผมก็เป็นเรื่องของความรู้สึกทางหัวใจของสองคนเนาะระหว่างตัวคินกับตัวพอชมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วว่า EP ก่อนที่เราคิดกันว่าจริงๆพอชก็น่าจะโอเคหรือว่าเหมือนกับมีสติจริงๆแล้วว่ามันมีสติแหละแต่มันอาจจะทำไปโดยที่เหมือนกับทำไปโดยที่ขาดสติด้วยฤทธิ์ยาบางอย่างด้วยหรือเปล่าคือเหมือนก็ไม่ได้เต็มใจ 100% ไม่ได้เต็มใจ 100% เพราะฉะนั้นมันเลยมีผลทำให้ตัวเขาก็รู้สึกไม่โอเคตอนที่ตื่นขึ้นมาเหมือนกันว่าเขาโดนอะไรมาอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าความรู้สึกเขาอะที่มันรู้สึกไม่ดีอะมันเกิดจากว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดูไม่มีค่ากับคุณคินเลยอะคือแฮมว่าจริงๆแล้วอะเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคตอนตื่นขึ้นมานะแต่ถ้าคุณคินสามารถบอกว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่โอเคสำหรับเขาอะเขาอาจจะโอเคก็ได้แต่แค่แถมว่าคุณคินไม่เทคอะไรเลยหรือว่าไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอะไรเลยให้กับเขาเข้าใจเพราะสิ่งที่เขาเข้าใจตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณคินทำอ่ะมันไปเหมือนกับสิ่งที่คุณคินทำกับผู้ชายคนอื่นฉันก็เป็นอีกคนนึงเป็นลูกน้องที่บังเอิญพลาดท่าแล้วก็ผ่านไปนี่แล้วก็รู้สึกว่าแล้วก็ดันไปโดนฤทธิ์ยาแล้วคุณคินก็เห็นว่าเป็นเครื่องมือบางอย่างทางอารมณ์ของคุณคินไปซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าคนเราอ่ะคือมันเป็นครั้งแรกเนาะแล้วมันก็ไม่แบบจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่มันก็รู้สึกว่าการเสียอันนี้เป็นครั้งแรกอ่ะมันมีค่าสำหรับเขานะแต่อีกคนนึงทำดูเหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูฉันไม่มีค่าแล้วเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนกับปกติอ่ะแล้วชอบที่เรื่องพยายามจะเล่าว่าครั้งแรกอ่ะเขาอ่ะเราจะบอกว่าตัวพอชก็ไม่ใช่คนแบบติดเซ็กหรือจะมีอะไรกับใครก็ได้นะคือกับเขาเพราะมันมีฉากที่เขาไปมีอะไรกับผู้หญิงถูกไหมแต่สุดท้ายเขายังติดภาพอันนี้อยู่เท่ากับว่าการมีเซ็กครั้งนี้สำหรับเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่เหมือนกับเป็นเซ็กครั้งอ่ะแต่เป็นเซ็กที่มันติดอยู่ในความรู้สึกของเขาอ่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบนี้มันคือเหมือนกับว่าผู้ชายคนนึงที่กำลังโดนผู้ชายคนนึงทำจนรู้สึกว่าฉันโดนอะไรบางอย่างมาแล้วฉันภาพติดมันเป็นบาดแผลที่ยังไม่หายเจ็บหรือเปล่าเป็นบาดแผลหรือเป็นความชอบหรือว่ามันมีความรู้สึกฉันเจอแล้วเนี่ยนี่คือชีวิตของฉันนี่คือความชอบส่วนตัวของฉันเพราะมันก็มีบางคนที่พอเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยพอมาได้ลองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันฟินว่ะแล้วฉันติดความรู้สึกแบบนี้และเสพติดความรู้สึกแบบนี้รู้สึกว่าฉันมีอะไรกับผู้หญิงไม่เหมือนเดิมแล้วพอรู้สึกว่าฉันชอบความรู้สึกกับการมีอะไรกับผู้ชายมากกว่านึกสภาพนะถ้าเธอเป็นผู้ชายเธออาจจะต้องแอคทีฟมากกว่าถูกไหมในการแบบเพโรอ่ะแต่คราวนี้พอมาเป็นอยู่กับคุณคินเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นแพสซีฟแล้วเขาได้รับความรู้สึกแบบมีคนดูแลมีคนแค่ทำนู่นทำนี่ให้หรือเปล่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไปซึ่งมันก็เราไม่รู้ว่าตอนนี้พอสอะรู้สึกแบบไหนแฮมก็ไม่แฮมเพราะตัวเรามันไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้2เวย์คือ1คือรู้สึกดีนะถ้าเขารู้สึกดีแล้วอะมันก็ภาพติดแล้วแค่รู้สึกว่าทำไมแบบทำกับคนอื่นต่อไม่ได้แล้วทำไมคุณคิดไม่เทคแอคชั่นบางอย่างอีกอันนึงคือเป็นบาดแผลไปเลยเพราะว่าพีทก็บอกว่าจริงๆแล้วพอสมันเป็นคนอ่อนแอนะพี่แต่จริงๆแบบเบื้องหน้ามันดูแสดงออกแบบแข็งกร้าวแต่จริงๆข้างในมันคนอ่อนแอมันอาจจะเป็นบาดแผลของมันก็ได้ในตัวมันซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอะคินอะไม่แสดงอะไรเลยให้พรรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างซัมติงเกิดขึ้นแล้วแต่ทำไมยูไม่ทำอะไรยูทำเหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเป็นเรื่องปกติแหมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าอะไรคือเขาอะเกือบจะดีแล้วแต่พอกลับมาบ้านเจอพ่อเรียกไปสั่งสอนนะเล่นหมากรุกแล้วบอกว่าการทำแบบนี้ต้องเข้าใจนะเราไม่ได้มีลูกน้องคนเดียวถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะคินก็เหมือนเริ่มคิดได้ละโอเคแล้วน่าจะมีปมของคินในอดีตด้วยน่าจะเคยเกิดเคสเดียวกับเหมือนคล้ายๆพอชแล้วก็ทำให้ตัวเขาเสียงานเสียการเผลอๆก็จะเป็นบริการคนเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีคนชื่นนะพี่นายยังไม่ออกมาเนี่ยอีกคนนึงเท่าหรอคิดว่าน่าจะเป็นคนนั้นแหละทำให้รู้สึกว่ามันเป็นรักเก่าแล้วอาจจะไม่เสียงานเสียการจนพ่อก็มาเตือนว่าอย่าให้เป็นความรู้สึกแบบนั้นอีกจริงพอเป็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่าโอเคพะวงแล้วว่าไม่ควรจะทำอะไรเขาก็ทำเหมือนกับตัวเองออกห่างกับพอชมากขึ้นแล้วก็ทำให้พอชเหมือนเป็นลูกน้องคนนึงที่ผิดขณะที่พอชเขารู้สึกมันคือเหมือนแบบฉันน่าจะพิเศษกว่าคนอื่นนะเพราะตั้งแต่คืนนั้นน่ะฉันก็ถามเธอแล้วว่าเธอชอบฉันหรือเปล่าฉันพิเศษกว่าใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเป็นความสับสนและไม่ชัดเจนและการแสดงออกเราก็ไม่ได้พูดตรงๆว่าสุดท้ายแล้วฉันจะขอโทษหรือฉันจะแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็ตามคือมันไม่มีอะไรเคลียร์เลยตอนนี้แล้วเหมือนมันความรู้สึกอ่ะจริงๆก็ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าหรือมันแค่ลืมไม่ลงใช่เพราะว่าจริงๆตัวคินเองก็มีฉากเหมือนลืมไม่ลงเหมือนกันคือลืมไม่ลงกันทั้งคู่เลยไม่แน่ใจว่าตัวคินอ่ะมันลืมไม่ลงเพราะมันชอบคนนี้ไปแล้วมันทำกับคนอื่นต่อไม่ได้แล้วมันรู้สึกดีกับคนนี้พิเศษไปแล้วมันก็ทำกับคนอื่นเพราะจริงๆต้องบอกก่อนว่าพออาจจะเคยมีกับผู้หญิงถูกไหม
แต่คินมันมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนมันถ้าคินมันมองแค่เรื่องนี้เป็นเรื่องเซ็กส์อ่ะมันก็ต้องทำกับผู้ชายคนอื่นได้เหมือนกันแต่แสดงว่ามันต้องเป็นเซ็กส์กับคนนี้รู้สึกมันต้องดีมากๆมันต้องพิเศษมากๆมันไม่ใช่แล้วอะสำหรับคำกับคนอื่นที่มันไม่พิเศษมันทำไม่ได้แล้วเหมือนมันคือ new standard ที่ฉันแบบไม่ใช่ละคนอื่นมันไม่ได้ standard ขนาดนั้นคนนี้มันเซตสแตนดาร์ดใหม่อะไรเงี้ยซึ่งแต่เขาก็ทำดีกับพอชตรงๆไม่ได้มันก็ฝืนแล้วเวลาแทนว่าพอชมันก็สังเกตได้แหละว่าคุณคินก็อึกอักเหมือนจะหวงเหมือนจะหึงเหมือนจะห้ามแต่ทำอะไรกับฉันหรือเปล่าจะเอายังไงพูดมาให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่านะถ้าเปรียบเทียบกันนะตอนที่เขาไปเจอกับเวกัสชัดเจนนะเฮ้ยเป็นไงเนี่ยเรารถมาโชว์ไปด้วยกันไหมเนี่ยไม่พอใจมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าเขาแสดงถึงความจริงใจใส่ใจแล้วเขาเหมือนกับพยายามจะเหมือนแบบปลอบประโลมรู้ว่าเธอมีปัญหาดีขึ้นไหมฉันรู้สึกคือทำเขาไม่เชื่อว่าการที่พอชมีอะไรกับผู้ชายครั้งเดียวแล้วพอจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายไม่เชื่อนะแต่แฮมแค่รู้สึกว่าการที่เวกัสเข้ามาในเวลาที่เขาอ่อนแออาจจะมีความรู้สึกแค่ดีๆเฉยๆมันเหมือนกับมีคนมาเอามอเตอร์ไซค์ที่ฉันชอบให้ฉันขับก็เหมือนเป็นเพื่อนที่รู้ใจเหมือนเพื่อนรู้ใจคนหนึ่งมันก็รู้สึกดีแต่ยังไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบเวกัสนะส่วนเวกัสเนี่ยเราก็คิดว่าเขาจะชอบพอชหรือเปล่ากำลังคิดว่าเขาน่าจะชอบพอชแล้วตั้งแต่ตอนที่เหมือนโดนกระแทกปากไปอะไรเงี้ยตอนแรกไม่ได้ชอบแต่ตอนนี้อาจจะชอบหรือเปล่าแต่ชอบแบบมีเหตุผลว่าฉันคงอยากจะแก้แค้นหรือทำสักอย่างอะไรแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจคนขายคนดูเรารู้ว่าเวกัสมันก็ไม่มันร้ายไงคือเราก็ไม่แน่ใจว่าแต่คนเตือนมาว่าระวังระวังอะไรเงี้ยก็เลยบอกมันร้ายไงแล้วคือเขาก็เป็นคนวางแผนจับพอชมาตั้งแต่แรกคือพอชไม่รู้ในฐานะพอชมันก็ไม่รู้ถูกป่ะล่ะมันก็คิดว่าเป็นคนดีสวยใสตรงนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเรื่องมันจะยังไงแต่ก็ไม่คิดนะว่ามันจะมีฉากแบบไปซ้อนหลังขี่แล้วก็แบบมันติดไปเลยขอบคุณตอนลงมอเตอร์ไซค์ก็ต้องประคองกันแล้วก็แบบกอดขอบคุณกันทีนึงคือทั้งที่เขาเจอกันประมาณ 2-3 ครั้งเองนะแต่รู้สึกว่า2คนนี้มันเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทเคมีมันดีปั้งขึ้นมาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยโรแมนต์มากแล้วก็เวกัสคนที่เล่นไบเบิลเขาก็เล่นโอเคมากเลยนะเขาเล่นดูมีเสน่ห์คือเราแบบลืมฉากร้ายๆใน EP ก่อนไปเลยรู้สึกว่าทำไมดูเท่จังเลยเขาขี่บิ๊กไบค์นะแล้วมาแต่งตัวแบบแจ็คเก็ตหนังมันดูแบบลุคอย่างแต่เวลาเขาพูดเขายิ้มกลายเป็นคนละคนเลยดูดีไปเลยตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัวละครเนาะEP นี้ก็ต้องชมมายอีกคนนึงมายที่เล่นเป็นคินเขารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นบทความมีเสน่ห์ของเขาแบบเขาขี้เล่นพอเราเห็นความขี้เล่นหรือความแบบเป็นแบบงอดูอ่องๆหน่อยๆดูน่ารักไปเจอพีทเขาก็ดูน่ารักขึ้นเขามีมุมของเขาที่มันน่ารักเหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนพีนี่ก็เป็น MVP พีนี่คือแบบถ้าไม่เตือนนี่คือแบบคินก็คิดไม่ออกหรอกว่าทำยังไงอะไรเงี้ยในมองถึงมุมพีก็เป็นคนที่เข้าใจพอชประมาณนึงนะถึงรู้แหละไม่รู้พอชเป็นปัญหาอะไรแต่รู้ว่าต้องมีปัญหาแต่พยายามจะเข้าใจพอชเธอเป็นรูมเมทเธอถึงสภาพนะทำงานด้วยกันแล้วรู้ว่าเพื่อนเจออะไรมีปัญหาอะไรทำอะไรพลาดโดนทำโทษเลยมาอย่างเงี้ยและพี่ว่ามันด้วยคนที่ทำอาชีพเดียวกันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะมันน่าจะเข้าอกเข้าใจกันขายแค่อย่างเดียวคือกกน.ทำไมไม่ยอมใส่ตลอดเลยละระวังไปใส่เรื่องกันนะโอเคแล้วก็มีบทนี้หน่อยกับระหว่างแทนคุณกับคิมเนาะเพราะคิมกลับมาบ้านเพื่อจะสืบเรื่องของพอชซึ่งเรื่องคงมีความลับอยู่ในห้องหนังสือนั่นแหละเพราะว่าลินชันมีความลับอยู่เหมือนไดอารี่อะไรสักอย่างก็เลยคิดว่าหรือจริงๆแล้วพอชอาจจะเป็นลูกของคนสำคัญของกรไม่รู้อาจจะเหมือนกับคนสำคัญหมายความว่าอาจจะกลายเป็นว่าแฮมกลัวว่าแม่ของพอชจะเป็นคนรักเก่ากรอะไรแบบนี้หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เป็นลูกน้องและอาจจะไม่ใช่เป็นบอดี้การ์ดแล้วแต่อาจจะเป็นแบบแม่เป็นคนรักเก่าของกรหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายว่าเหมือนกับฉันก็เหลืออุปถัมภ์ลูกของคนที่ฉันเคยรักอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่เป็นพี่ว่าพี่ก็อาจจะส่งเงินไปให้ใช้แต่ไม่เอามาทำงานด้วยแล้วทำไมจะต้องเอาเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับลูกตัวเองก็ไม่รู้แล้วดูดิเอาเข้ามาอยู่นะมีปัญหาแต่ดูเขาแค่คนนี้นะเป็นหมากสำคัญคนหนึ่งแล้วเขาก็แคร์แบบว่าเห็นเหนื่อยใจมาก็ให้ไปพักผ่อนแล้วก็พยายามจะให้ตัวพอชเป็นบอดี้การ์ดของคินให้ได้ด้วยคือไม่แน่ใจว่าทำไมต้องแบบเป็นคนอื่นไม่ได้ต้องเป็นคินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเราตรงนี้ยังแบบหาคำตอบไม่ได้คือเดาไม่ออกว่าทำไมพ่อถึงต้องแบบคือให้มาทำงานด้วยแจงขนาดทำงานด้วยกับใครก็ได้ถูกป่ะแต่ทำไมต้องทำงานเพื่อจะเป็นบอดี้การ์ดคินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เข้าใจพ่อเหมือนกันจริงๆจะบอกนะบทพี่กบเป็นพ่อที่แบบกับลูกตัวเองก็รู้ว่าวิธีการ manage ยังไงคือไม่บอกว่าคุณต้องไม่ทำอะไรนะแต่ให้เขาคิดได้เองกับลูกน้องเองเขาก็มีทั้งพระเดชพระคุณนะบางครั้งเขาก็เด็ดขาดเขาบอกเหตุผลชัดเจนเลยว่าต้องทำแบบนี้กับบางครั้งเขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรแกไปลองคิดดูก่อนแล้วให้กลับมาบอกดีกว่าว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาก็เหมือนเป็นตัวแทนที่เป็นผู้ใหญ่คนนึงนะที่เข้าใจคนในครอบครัวและพยายามจะปณีประนอมกับปัญหาทุกอย่าง
เพราะงั้นพอเราเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าพอพี่กบอ่ะเขามีด้วยความที่เขาเล่นเก่งอะเนาะเราจะเห็นการแสดงของเขาระหว่างตัวเขากับตัวคิมตอนที่คิมมาให้รู้สึกว่า2คนเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างต่อกันไม่เชื่อใจกันให้รู้สึกว่าคิมไม่เชื่อใจพ่อหรือพยายามจะสืบพ่อซึ่งพ่อก็รู้แหละว่าคิมอะมีอะไรบางอย่างแต่พ่อแค่เหมือนกับไม่รู้ว่าคิมอะกำลังจะทำอะไรพ่อถึงแบบรีบไปเช็คห้องก่อนเลยไงว่าคิมมาทำอะไรในห้องนี้แต่เอาจริงๆนะคิมอะมาแบบมีเหตุผลแล้วก็รู้ exactly ว่าเขามองหาอะไรอยู่ตัวพ่อเองอ่ะพอลูกออกไปปุ๊บอย่างแรกที่เช็คเลยว่าไอ้ของชิ้นนี้ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ดีหรือเปล่าแปลว่าจริงๆแล้วมันพ่อลูกอ่ะมันอ่านกันออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไงแล้วตอนที่ไปบอกบาร์แทนคุณก็ถามเลยนะแกเข้ามาสืบอะไรอีพวกคนขี้เสือกอะไรคือพี่เลยรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่พ่อลูกแล้วแหละพี่ว่าคนทางบ้านรู้เหตุผลว่าทำไมคิมถึงออกไปอยู่นอกบ้านแต่ถ้าคิมเข้ามาทีไรมันต้องมีเหตุใช่มันคิมมาสืบอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนจะรู้ว่าคิมกำลังสืบอะไรบางอย่างแต่ไม่รู้สืบเรื่องอะไรนะแล้วไม่อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่แค่ตอนเนี้ยกำลังสืบเรื่องพอชอยู่พอเข้ามาแทรกก่อนมีความสงสัยในเรื่องของพอชก็เลยมาสืบแล้วเขาคงแบบเขาทำสาแรกตระกูลแล้วอะแต่เขาหาทางลงพอชไม่ได้วิธีแบบไม่เจอก็ต้องมาหาพ่อนี่แหละว่าพ่อน่าจะรู้ว่าแบบนี้มันมายังไงเพราะพ่อเป็นคนเอาคนมาแต่เอาจริงๆนะหนังสือไอ้ไดอารี่ไม่รู้อะไรอ่ะมันเปิดมามันมีฝ่ามือปกติเด็กแรกเกิดอ่ะเป็นมือเล็กเขาจะปั๊มมือแม่กับลูกพ่อกับลูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไงใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นลูกกันเนี่ยก็กำลังถึงบอกพอเห็นไอ้ปั๊มมือถึงคิดว่าเขาเป็นลูกของคนที่เขารักหรือเปล่าหรืออีกอย่างนึงคือนะถ้าเดาไปฉีกๆเลยนะก็คือว่าแม่ของแม่ของพอชมีความเกี่ยวข้องทางสายตระกูลกับตระกูลธีรปัญญากูลหรือเปล่าเพราะว่าในใบแรกเกิดสูติบัตรรอบที่แล้วที่คิมเห็นไปนั่งส่องมาแม่เขาว่านามสกุลธีรปัญญากูลก็เลยคิดว่าแม่เขาน่าจะเกี่ยวข้องกับตระกูลนี้ตระกูลของกรแต่ไม่รู้เกี่ยวยังไงเพราะว่าถ้าพระเอกจะคู่กัน2คนมันควรไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็เลยคิดว่าแม่เขาเป็นแบบลูกเลี้ยงลูกบุญธรรมของบ้านนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้สิเพราะมันธีรปัญญากูลเหมือนกันไงก็เลยคิดว่าแม่เขาว่าเป็นพี่น้องเหมือนอาจจะเป็นพี่น้องเป็นน้องสาวบุญธรรมของตัวกรหรือเปล่าของกรหรือเปล่าอะไรเงี้ยของกรกับกันอะไรเงี้ยพี่ว่ามันไม่มีทางจะเดาได้อะต้องรอเลยเพราะถ้าเป็นพี่น้องบุญธรรมมันก็เป็นไปได้หมดเลยว่าเนี่ยลูกคนเนี้ยถึงสำคัญอะไรเงี้ยประมาณนั้นทีนี้ก็ปอร์เช่กับคิมนี่คิมก็คือตั้งใจมาสืบเรื่องน้องล้วนๆเลยไม่ได้ตั้งใจสอนน้องเลยน้องก็มาแบบซื่อๆโง่ๆแต่เอาจริงๆนะคือมันเห็นถึงเหลี่ยมที่แบบมีเจ้าเล่ห์มากเลยนะคิมแล้วก็รู้ว่าอาจจะต้องหลอกถามยังไงจะต้องขอยืมมือถือเอาเข้ามาดูว่าอะไรเขาเป็นอะไรยังไงไปดูแชทดูเชิญแต่น้องก็ใส่แบบว่าอุ้ยนี่ my idol เขากำลังจะเป็นเทรนเนอร์ให้ฉันชอบเขาปลื้มเขาเป็นอินสปิเรชันอะไรอย่างเงี้ยคนแบบนี้แพ้คนซื่อจริงคนเหลี่ยมๆเยอะๆเนี่ยแพ้คนใส่ซื่อเอาจริงเพราะว่าตัวเขาเป็นคนคิดเยอะนะที่ว่าพอไปเจอคนที่มันไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วเป็นคนไนซ์มันดูง่ายอะไรเงี้ยคือว่ามันก็คงเป็นคลิกของเขานั่นแหละที่มันต้องเจอกันต่อในอนาคตแต่ตอนแรกนะพี่คิดว่าห้องซ้อมน่าจะเป็นห้องอัดเล็กๆที่ปกติก็จะเป็นแบบไมค์เครื่องนึงแล้วอาจจะมีแบบเก้าอี้ให้เล่นกีตาร์แต่นี่คือแบบห้องอัดออเคสตรามากแล้วแบบห้องที่อัดแบบพวกเพลงออเคสตราห้องใหญ่วงใหญ่เลยคือเรื่องเนี้ยลงทุนสถานที่เยอะมากว่าหลายๆฉากแม้แต่ฉากแอคชั่นคือเห็นมันน้อยนะแต่เข้าใจเลยเพราะงบมันน่าจะบานปลายไงยิ่งฉากแอคชั่นเยอะยิ่งงบมันใช้เยอะไงและนี่เขาไม่ได้วิ่งถนนปกตินะเขาเป็นเหมือนถนนในป่าส่วนบุคคลด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าจะเซตนู่นเซตนี่รถเราต้องถ่ายกันหลายรอบทีนี้ต้องมาดู EP หน้าแล้วเขาหนีไปเพราะว่ารถคนที่เก่งที่สุดมาตามยังตามไม่ได้สุดท้ายคือเขาก็ต้องช่วยตัวเองและออกมาได้จากรถบรรทุกคันนั้นแต่หนีเข้าไปในป่าไม่รู้จะเป็นยังไงต่อความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อเข้าไปในป่า2 คนแต่ฉันเดานะเธอเคยดูเรื่องนี้ปะที่เป็นพลอยเชอร์มานเล่นกับอนันดาที่โซ่มันล่ามแขนเรื่องอะไรสักอย่างชั่วฟ้าดินสลายแล้วเนี้ยฉันว่าตอนเขาจับเขาโดนล่ามอยู่แล้วไม่รู้ว่าเขาจะล่ามกันไปอย่างเงี้ยเข้าไปในป่าแล้วก็ต้องแบบใช้ชีวิตร่วมกันเธอก็ช่างคิดเองเนาะเป็นคนแต่งนิยายได้เขามัดโซ่อยู่แล้วฉันคิดว่าในจังหวัดนั้นคงหากุญแจเลยไม่เจอหรอกแล้วมันจะต้องไปลำบากอยู่ในป่าแล้วก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็แบบอยู่เหมือนคนเดียวกันหรือว่าเป็นไปได้เพราะว่าถ้าในชั่วฟ้าดินสลายอย่างพลอยเชอร์มานกับอนันดาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่เพราะเขาเกลียดกันแล้วไงเขาเกลียดกันแล้วแต่เขาต้องโดนบังคับเพราะว่า
ไปแอบมีชูกันอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเขารักกัน เออ แล้วทำให้เขามาคืนดีกันด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเพราะชอบประโยชน์ที่บอกว่าไม่ว่าจะสภาพแบบไหนต้องหาให้เจอทุกคนจะสภาพแบบนอนด้วยกันอะไรเงี้ย สภาพเปลือยเปล่า ไม่เปลือยหรอกแต่นอนด้วยกัน เปลือยเปล่าโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ EP ที่5เนาะก็ต้องลองมาดูกันต่อว่า EP หน้าจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ14 EP มันแบบมันไต่ระดับความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันมีอีกหลายปมที่น่าสนใจที่ยังไม่ออกมาไอคนที่มาทำร้ายมาจับเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครไม่คิดเป็นเวกัสหรอกตระกูลรองง่ายไปไหมก็ง่ายไปไงก็เลยคิดว่าจะมีคนอื่นอีกหรือเปล่าแต่ก็จริงๆตระกูลรองคิดอยู่แล้วแต่คิดว่าเวกัสมันจะมาทำไมแบบนี้ใช่ปะเข้าใจปะคือตัวเองก็ชอบพอชอยู่อะถ้าเขาเรียกชอบพอชอยู่แต่ทำร้ายแค่คินไหมไม่แต่ไม่รู้ว่าชอบเนี่ยคือชอบเพื่อจะเอาชนะหรือว่าชอบจริงๆนะก็ยังไม่รู้ถูกป่ะแต่เขาจะไปแยกกันแต่เขาจะไปแยกกันหรอหรืออาจจะเป็นคู่แค้นคนอื่นก็ยังไม่รู้ไงมันมีอีกหลายคนมากที่เป็นไปได้ยังไม่รู้โอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย